พื่อนหมายความว่าอะไรคำว่าเพื่อนคือสิ่งที่คุณควรรักษามันไว้ไปจนวันที่คุณต้องบอกลาโลกเพื่อนก็มีอยู่หลายแบบที่คุณอาจจะเจอมาแล้วหรือบางคนก็ไม่เคยได้เจอเพื่อนมาทุกแบบฉันเหรอฉันเคยเจอมาหมดแล้วล่ะมีเพื่อนทรยศเพื่อนนิสัยไม่ดีเพื่อนฉลาดเพื่อนที่เหมือนคุณเพื่อนที่ดีมากสำหรับคุณจนมาหยุดที่เพื่อนคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นคนดีเขานิสัยตรงกับฉันแม้กระทั่งคำพูดยังเหมือนกันเลยล่ะเพื่อนมีไว้ทำไมหรอก็เอาไว้แก้เหงาเอาไว้สร้างความสุขเอาไว้สร้างรอยยิ้มและเอาไว้ลบน้ำตาและความเศร้าออกไปเพื่อนเป็นมิตรภาพที่ดีที่สุดลืมกันไม่ได้หรอกชีวิตเราจะไปหยุดอยู่ที่ใครก็แล้วแต่ว่าใจเราจะเปิดให้เขามาในชีวิตเราหรือเปล่าคนที่ฉันไม่หยุดอยู่นะหรอไม่ค่อยโกรธฉันหรอกเขายอมให้ทุกอย่างกับฉันบางทีฉันก็เอาแต่ใจแล้วก็ขี้โมโหเกินไปแต่เพื่อตอบแทนสิ่งที่เพื่อนให้เรามาจะต้องดีกว่าเพราะมันคือการรักษาความเป็นมิตรภาพหรือคำว่าเพื่อนไงล่ะถ้าคุณสูญเสียคนที่เป็นมิตรภาพของคุณคุณก็มีหน้าที่รอจนกว่าคุณจะพบเพื่อนที่แท้จริงคนที่สองของคุณด้วยความปรารถนาดีจาก Sparkle Channel